แคว้นอันดาลูเซียภูมิภาคที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดและมีประชากรหนาแน่นที่สุดของสเปนตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของประเทศและของทวีปยุโรปจุดเชื่อมต่อไปยังทวีปแอฟริกาผ่านช่องแคบยิบรอลตามีมรดกทางสถาปัตยกรรมที่ทั่วโลกรู้จักอย่างพระราชวังอัลฮัมบราและมหาวิหารแห่งกอร์โดบาเป็นดินแดนแห่งความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมทั้งในเรื่องของวิถีชีวิตสถาปัตยกรรมศาสนสถานตลอดจนอาหารการกินผ่านประวัติศาสตร์อันยาวนานจากการที่มีหลายชนชาติเข้ามาปกครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นศูนย์กลางแห่งวิทยาการด้านต่างๆของแขกมัวชาวมุสลิมจากแอฟริกาและเปลี่ยนผ่านมาสู่อาณาจักรคริสเตียนอับดุลไททูบจะพาท่องไปใน8เมืองของแคว้นอันดาลูเซียที่ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศมีทั้งโบราณสถานสำคัญระดับโลกหมู่บ้านที่สงบและเรียบง่ายพร้อมกับประเพณีสู้วัวกระทิงไปติดตามกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับอันดาลูเซียเป็นแคว้นปกครองตนเองที่เพิ่งจะมีกฎหมายรองรับอย่างเป็นทางการเมื่อปี 1981 แต่หากนับย้อนหลังไปมีหลักฐานการตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคนี้ตั้งแต่ 4,000 ปีก่อนคริสตกาลจากนั้นชาวฟินิเชียนคาร์เทสและกรีกได้เข้ามาตั้งอาณานิคมตามแนวชายฝั่งในเวลาต่อมาจนกระทั่งชาวโรมันแผ่อำนาจเข้าพิชิตและสถาปนาดินแดนแถบนี้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิในช่วง 210 ถึง 206 ปีก่อนคริสตกาลอันดาลูเซียนี้ยังเป็นบ้านเกิดของจักรพรรดิทราจันและเฮเดรียนก่อนที่จักรวรรดิโรมันจะเสื่อมอำนาจลงในศตวรรษที่ 5 จากนั้นชาวแวนดัลและวิสิกอธได้เข้ามามีอำนาจแทนจุดเปลี่ยนสำคัญของดินแดนนี้เกิดขึ้นในปี 711 เมื่อชาวมัวกลุ่มมุสลิมจากแอฟริกาเหนือข้ามช่องแคบยิบรอลตาเข้ามายึดครองแถบคาบสมุทรไอเบีเรียและนำคำว่าอันดาซุสหมายถึงดินแดนของชาวแวนดัลซึ่งเป็นชื่อเดิมที่ชาวมัวเคยใช้เรียกขานพื้นที่นี้อยู่ก่อนแล้วมาใช้และเรียกกันติดปากว่าอันดาลูเซียในเวลาต่อมาจากนั้นชาวมัวได้ก่อตั้งรัฐคอลิฟะแห่งกอร์โดบาในปี 929 ก่อนจะแตกแยกเป็นแว่นแคว้นเล็กๆนอกจากนี้ยังมีมุสลิมอีกกลุ่มจากแอฟริกาเหนือเข้ารุกรานแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่มั่นคงทางการเมืองแต่การเข้ามาของชาวมุสลิมเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของอันดาลูเซียทั้งในด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรมมีความก้าวหน้าทั้งด้านการเกษตรสถาปัตยกรรมอุตสาหกรรมและวิทยาศาสตร์ในศตวรรษที่ 13 อำนาจมุสลิมเริ่มสั่นคลอนและค่อยๆเสียดินแดนให้กับกองทัพคริสเตียนจนพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่ 3 แห่งกัสติยาสามารถยึดครองคืนพื้นที่ส่วนใหญ่ได้ในปี 1251 เหลือเพียงกรานาดาที่ยังยืนหยัดเป็นของชาวมุสลิมทว่าอีกกว่า2ศตวรรษอาณาจักรมุสลิมก็ล่มสลายลงในปี 1492 ทำให้อันดาลูเซียทั้งหมดผนวกเข้าเป็นหนึ่งของอาณาจักรคริสเตียนแห่งกัสติยาอย่างสมบูรณ์รวมระยะเวลาที่มุสลิมอยู่ในสเปนยาวนานถึง 781 ปีขณะเดียวกันราชสำนักสเปนเริ่มเดินเรือไปยังอเมริกาจากแคว้นอันดาลูเซียนี้และนำความมั่งคั่งกลับมาที่นี่จึงเป็นเสมือนประตูสู่โลกใหม่ของยุโรปและสเปนเป็นผู้นำทางการค้าข้ามทวีปอยู่ราว 200 ปีก่อนที่การผูกขาดจะสิ้นสุดลงและสเปนเริ่มมีปัญหาสงครามและการเมืองภายในประเทศพร้อมๆกับที่ช่องแคบยิบรอลตาตกเป็นของอังกฤษแคว้นอันดาลูเซียค่อยๆถูกลดบทบาทลงกลายเป็นภูมิภาคที่ยากจนเมื่อเทียบกับทางเหนือแล้วจึงมีการแบ่งออกเป็น 8 จังหวัดหรือ 8 เมืองหลักได้แก่อูเอลบาเซบียากอร์โดบากรานาดามาลากากาดิสคาเอนและอันเมเรียเมืองอูเอลบาถือเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางสำรวจโลกใหม่ของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนักสำรวจชาวอิตาเลียนแต่ได้รับการสนับสนุนจากราชสำนักของสเปนและสามารถพิสูจน์ให้ผู้คนทั่วไปได้เห็นว่าโลกไม่ได้แบนอย่างที่คนโบราณเชื่อกันที่เมืองอูเอลบานี้เป็นที่ตั้งของอารามซานตามาริอาเดราบิดา
สถานที่ที่ใช้ในการประชุมวางแผนเตรียมพร้อมลูกเรือก่อนออกเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกทั้ง 4 ครั้งโดยเริ่มต้นครั้งแรกในปี 1492 ขณะเดียวกันอูเอลบายังมีอุทยานแห่งชาติโดยาน่าที่เป็นมิตรต่อระบบนิเวศที่มีทั้งเนินทรายอันกว้างใหญ่ไปถึงพื้นที่ชุ่มน้ำที่เป็นสวรรค์ของสัตว์ท้องถิ่นและนกนานาชนิดเซบียาเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของแคว้นอันดาลูเซียทั้งยังมีชื่อเสียงในด้านสถาปัตยกรรมอันงดงามโดยเพราะเป็นเมืองสำคัญมาในทุกยุคทุกสมัยโดยนอกจากจัตุรัสสเปนแลนด์มาร์คสำคัญที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองแล้วก็ยังมีมหาวิหารเซบียาโบสถ์โกธิกที่ใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งเป็นสถานที่ที่ฝังร่างของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสตลอดจนพระราชวังอันคาซาซึ่งสร้างตั้งแต่ยุคที่มุสลิมเข้ามาปกครองและมีการต่อเติมเรื่อยมาเพื่อใช้เป็นที่ประทับของกษัตริย์สเปนอีกหลายพระองค์ตลอดจนสนามสู้วัวกระทิงที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่สถานที่ที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ประเพณีและวัฒนธรรมการสู้วัวกระทิงของสเปนย่านเมืองเก่าของกอร์โดบาเต็มไปด้วยอาคารเก่าแก่ที่บอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรมตั้งแต่ยุคคาร์เทจโรมันและในฐานะอดีตเมืองหลวงเก่าของอาณาจักรมุสลิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิหารเมดกีซาแห่งกอร์โดบาสถาปัตยกรรมระดับโลกที่ผสมผสานความเป็นคริสต์และอิสลามไว้ในที่เดียวกันกับโครงสร้างเสากว่า800ต้นที่ด้านบนเป็นซุ้มโค้งรูปเกือกม้าสลับสีอันเป็นเอกลักษณ์เมื่อแรกสร้างที่นี่เป็นโบสถ์สำหรับชาวคริสต์ก่อนที่ในศตวรรษที่ 8 จะถูกเปลี่ยนเป็นมัสยิดในยุคที่แขกมัวเข้าปกครองและเมื่อถูกชาวแคทอลิกยึดคืนกลับมาในภายหลังที่นี่จึงกลับมาเป็นโบสถ์อีกครั้งจวบจนถึงปัจจุบันในปี 1330 กรานาดาเคยมีประชากรประมาณ 150,000 คนทำให้เป็นเมืองที่มีคนอยู่อาศัยมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของยุโรปรองจากปารีสกรานาดายังเป็นเมืองที่เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของอาณาจักรมุสลิมในอันดาลูเซียก่อนจะถูกปราบปรามอย่างราบคาบหลังปกครองคาบสมุทรไอเบเรียอยู่นานเกือบ 800 ปีพระราชวังและป้อมปราการอันฮัมราสุดอลังการใช้เวลาสร้างและต่อเติมตำหนักน้อยใหญ่นานถึง 250 ปีรวมไปถึงส่วนของสวนเจเนอราลิเฟ่ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการจัดการน้ำนี่เป็นตัวแทนแห่งความรุ่งโรจน์สูงสุดและเป็นมรดกที่ราชวงศ์มุสลิมทิ้งเอาไว้ที่แคว้นอันดาลูเซียและปัจจุบันยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดของสเปนอีกด้วยและแม้กรานาดาจะตั้งอยู่ตอนใต้ของสเปนที่ขึ้นชื่อเรื่องอากาศร้อนแต่ว่าที่เมืองนี้กลับมีสกีรีสอร์ทบนเทือกเขาเซียร่าเนวาดาซึ่งนับเป็นจุดเล่นสกีที่อยู่ทางใต้สุดของทวีปยุโรปอีกด้วยมาลากาอีกหนึ่งเมืองท่าและเมืองตากอากาศของแคว้นที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่นริมชายหาดพร้อมๆกับแวะไปยังไฮไลท์สำคัญสถานที่ที่เป็นทั้งปราสาทและป้อมปราการของชาวมัวอย่างอันคาซาบาและกาสติโลเดกิบันฟาโรที่อยู่ใกล้ๆกันบนเขาลูกเดียวกันที่สามารถมองเห็นวิวได้ทั้งเมืองมาลากายังเป็นบ้านเกิดของปาโบปิกัสโซสุดยอดศิลปินแห่งศตวรรษที่ 20ผู้บุกเบิกงานแนวคิวบิซึมการจัดวางภาพในรูปทรงเรขาคณิตจึงไม่น่าแปลกใจที่จะพบเห็นผลงานและเรื่องราวของศิลปินเอกแห่งยุคได้ที่เมืองนี้กาดิสเมืองที่เต็มไปด้วยชายหาดที่สวยงามและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ควบคู่กันเพราะเป็นส่วนหนึ่งแห่งการเปลี่ยนผ่านของผู้เข้ามามีอำนาจในแคว้นอันดาลูเซียตลอดมาด้วยเพราะเป็นเมืองชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกที่อยู่ห่างจากทวีปแอฟริกาเพียงแค่14กิโลเมตรเท่านั้นกาดิสยังเคยเป็นเมืองหลวงชั่วคราวของสเปนอยู่นาน3ปีเพราะเป็นจุดที่มีการลงนามในรัฐธรรมนูญฉบับแรกของสเปนเมื่อปี 1812 ในขณะที่ปูเอโปรแบงโกรหรือกลุ่มหมู่บ้านสีขาวดั้งเดิมที่เงียบสงบบนเนินเขาลดหลั่นกันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวจะได้ใช้เวลาชื่นชมกับทิวทัศน์และลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอยและถนนโดยรอบเพื่อสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าน้ำมันมะกอกเป็นผลิตภัณฑ์หลักจากอิตาลีแต่ที่จริงแล้วเมืองที่ผลิตน้ำมันมะกอกได้มากที่สุดคือคาเอ็นในแคว้นอันดาลูเซียของสเปนนี่เองจนได้รับฉายาว่าเป็นเมืองหลวงของโลกด้านน้ำมันมะกอกผลผลิตน้ำมันมะกอกที่ได้จากเมืองนี้เพียงเมืองเดียวคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 80% ของประเทศสเปนและถ้าเทียบกับสัดส่วนการผลิตของทั้งโลกก็อยู่ที่ 20-25%ก
คาเอ็นยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งปราสาทและป้อมปราการที่มีด้วยกันมากกว่า300แห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งปราสาทที่เป็นเอกลักษณ์อย่างซานตากาตาลีนาที่ตั้งอยู่บนเขาสูงที่เมื่อมองลงมาจะเห็นวิวเป็นต้นมะกอกไกลสุดลูกหูลูกตาเพราะเมืองนี้ปลูกมะกอกกันมากกว่า66ล้านต้นจนเรียกขานกันว่าเป็นทะเลต้นมะกอกเมืองอันเมเรียมีสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศอันเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากเมืองอื่นๆในแคว้นอันดาลูเซียทั้งชายฝั่งเลียบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกว่า100กิโลเมตรและความงามที่สวยแปลกตาของทะเลทรายตาแบนนัสทำให้เมืองอันเมเรียเคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำหนังและซีรีส์มาแล้วมากมายนับไม่ถ้วนจนได้รับการขนานนามว่าเป็นมินิฮอลลีวูดที่มีทั้งการสร้างฉากให้เป็นเมืองคาวบอยในอเมริการวมทั้งการใช้เป็นฉากในหนังย้อนยุคสมัยโบราณอันเมเรียยังเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยร้านอาหารและบาร์มากมายและเป็นสวรรค์แห่งทาปาสหรือการเสิร์ฟอาหารจานเล็กๆหรือคำเล็กๆแถมฟรีไปกับเครื่องดื่มซึ่งเป็นวิธีการกินที่มีต้นกำเนิดในอันดาลูเซียโดยมาจากการนำขนมปังมาปิดแก้วเครื่องดื่มไว้เพื่อป้องกันแมลงวันและที่อันเมเรียยังเป็นต้นกำเนิดทาปาสแบบเชอริกานเป็นขนมปังแผ่นยาวและบางทาด้วยซอสมายองเนสกระเทียมหรือซอสมะเขือเทศและมีทูน่าแฮมหรือปลาแอนโชวีอยู่ด้านบนชาวอับดุลไททูบเคยมีใครเดินทางไปยังแคว้นอันดาลูเซียกันมาแล้วบ้างลองแบ่งปันบอกเล่าประสบการณ์เพิ่มเติมกันในความเห็นได้เลยนะครับ